เจอกันอีกแล้วค่ะเจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่องวารุณีชาแนลนะคะช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะคลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างแพทเทิร์นกางเกงกระโปรงนะคะมีจีบหน้าขา1จีบจีบใหญ่นะคะทำหน้าและหลังเลยนะรวมทั้งหมด4จีบเนาะหน้าขาข้างละจีบหน้าหลังค่ะมาเริ่มเลยค่ะตัวนี้จะสร้างกางเกงเป้าวัดใต้ขอบนะคะความยาวกางเกงเรากำหนดมาเลยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ตัวอ้วนนะคะที่เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนอ้วนเนาะเพื่อนๆไปสร้างวิธีสร้างกางเกงคนอ้วนที่ EP 233นะคะสร้างเสร็จวิธีแยกเหมือนกันแล้วค่อยมาดูวิธีแยกตามคลิปนี้นะคะมาเริ่มเลยค่ะตัวนี้เป็นเอวใต้ขอบความยาวใต้ขอบค่ะวัดจากริมกระดาษนะคะวัดจากริมกระดาษขวามือเราลงมาก่อนนะคะ2 นิ้วครึ่งตัวนี้ก็จะกะออกมาก่อนนะคะ2 นิ้วครึ่งแล้วขีดเส้นนำไว้ก่อนเส้นนี้เรียกว่าเส้นเอวนะคะเส้นเอวเนาะในส่วนของสะโพกนะคะจะบวกเฉพาะชิ้นหลังเนาะจะบวกชิ้นหลังบวกรวมอยู่ที่1 นิ้วฉะนั้นสะโพกหาร4ไว้เลยนะคะหาร4ได้เท่าไหร่แล้วจดตัวเลขเอาไว้เอวก็หาร4ไว้เลยนะคะจดตัวเลขเอาไว้นะคะวัดจากขวามือเราลงมา2 นิ้วครึ่งแล้วขีดเส้นเป็นเส้นเอวนำทางไว้ก่อนนะคะแล้วกำหนดความยาวของกางเกงจากเส้นเอวลงมาเท่าที่เราต้องการตัวนี้กางเกงจะยาวใต้เข่าลงมาเลยเข่านะคะประมาณเลยเข่าตัวนี้ก็จะใช้สูตรกระดาษเลยนะเพื่อนๆของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเนาะกำหนดมาเลยตัวนี้ก็ใช้อยู่ที่28 นิ้วตัวนี้ไม่จำเป็นต้องมีเอวเข่าเนาะเพราะว่าเป็นกางเกงกระโปรงค่ะพอเรากำหนดความยาวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะเราวัดจากหน้าตัวเราออกไป5 นิ้วนะคะจากหน้าตัวเรา5 นิ้วค่ะจากริมกระดาษนะ5 นิ้วแล้วขีดยาวลงไปถึงด้านล่างเลยนะคะขีดยาวลงไปถึงด้านล่างถึงชายกางเกงนะคะถึงชายกางเกงเลยขีดให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาเป้านะคะเป้าหาร2ตัวนี้เป้ากางเกงใต้ขอบอยู่ที่26 นิ้วนะคะ26 นิ้วเราก็พับสายวัดเลย26ถึงไหนเราก็พับเลยก็คือได้13 นิ้วนะเป้าหาร2ได้13วัดจากเส้นเอวลงมาเท่ากับเป้าที่เราหาร2ได้นะคะแล้วติ๊กเอาไว้นี่คือยังไม่ต้องใช้นะคะติ๊กเอาไว้ยังไม่ต้องใช้นะแล้ววัดย้อนขึ้นมาขวามือเราด้านเอวกางเกงด้านบนของเอวกางเกงถ้าวัดย้อนขึ้นมาจากเส้นเป้าที่เราหาร2ได้5 นิ้วนะคะวัดย้อนขึ้นมาจากจุดนี้มา5 นิ้วติ๊กเอาไว้เข้ม5 นิ้วแบ่งครึ่ง2 นิ้วครึ่งติ๊กเอาไว้เข้มๆนะคะเราจะเกิดเส้นลักษณะนี้เนาะนี่ค่ะวัดขึ้นมา5 นิ้วแล้วตีเส้นนะคะตีเส้นฉากออกไปเส้นนี้เรียกว่าเส้นสะโพกนะคะเส้นที่เราแบ่งครึ่งจากเส้น5 นิ้ว2 นิ้วครึ่งตีฉากออกไปเส้นนี้ขีดยาวออกมาถึงริมกระดาษด้านหน้าเราเส้นนี้เรียกว่าเส้นเป้าลึกเป้าจริงนะคะอันนี้ก็จะย้อนอีกทีหนึ่งนะคะจะทวนอีกทีหนึ่งจากเส้นเอววัดลงมาเท่ากับเส้นเป้าที่เราหาร2นะคะแล้วติ๊กเอาไว้เข้มๆวัดยังไม่ต้องใช้นะคะวัดย้อนขึ้นมา5 นิ้วติ๊กเอาไว้ขีดเส้นเราจะได้เส้นสะโพกนะคะจากเส้นนี้นะ5 นิ้วกับเส้นเป้าที่เราหาร2แบ่งครึ่ง2 นิ้วครึ่งขีดเส้นนี้เราจะได้เส้นเป้าลึกเป้าจริงนะคะไปต่อนะในส่วนของสะโพกชิ้นหน้าเรายังไม่ต้องบวกนะคะสะโพกหาร4ได้เท่าไหร่วัดจากเส้นกลางเป้าเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางเป้านะคะเส้นกลางหน้าขอโทษทีค่ะเส้นกลางหน้านี่ค่ะวัดจากริมกระดาษไป5 นิ้วแล้วขีดเส้นนี้เรียกว่าเส้นกลางหน้าวัดจากเส้นกลางหน้าตรงจุดนี้ออกไปเท่ากับสะโพกหาร4นะคะสะโพกของเราหาร4ได้เท่าไหร่วัดออกไปเลยค่ะจากจุดนี้นะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะติ๊กเอาไว้แล้วขีดเส้นฉากนะคะขีดเส้นฉากลงไปหาเส้นเป้าให้เกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของการยื่นเป้าด้านหน้ากางเกงกระโปรงทรงนี้จะยื่นอยู่ที่1 นิ้วครึ่งนะคะคนอ้วนไปดูที่ EP 233นะคะวิธียื่นเป้านะยื่นเป้าหน้าและเป้าหลังให้วัดจากกลางเป้าเส้นกลางเป้าตรงนี้ออกมานี่ค่ะกลางเป้าออกมา1 นิ้วครึ่งนะคะจะได้ใส่สบายหน่อยแล้วจุดเอาไว้แบบนี้ในวิธีการโค้งเป้านะคะจากมุมตรงนี้นะคะวัดขึ้นมาคร่าวๆประมาณ3 กระเบียดหรือ2 เซนนะคะประมาณนี้นี่ค่ะประมาณนี้นะประมาณนี้เราจะโค้งเป้าหน้าตรงนี้นะคะวางให้ได้จังหวะนะคะเราโค้งเลย
ให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะชิ้นหน้าเสร็จแล้วต่อมาเราจะมาหาเส้นกลางขาวัดจากเส้นเป้ายื่นหน้าที่เราวัดจากกลางเส้นกลางเป้าตรงนี้ออกมา1 นิ้วครึ่งจากจุดนี้หาเส้นสะโพกนะคะที่เราวัดออกมาว่ากี่นิ้วแล้วเราจะแบ่งครึ่งจากจุดนี้มาจุดนี้ตัวนี้11 นิ้วแบ่งครึ่งนะคะจากจุดนี้มาจุดนี้หาร2 11 นิ้วได้5 นิ้วครึ่งนะคะจุดนี้แล้วตีเส้นขนานลงไปถึงชายกางเกงและตีขึ้นมาถึงเส้นเอวเลยนะคะเป็นเส้นขนานนะคะถ้ากะไม่ถูกกลัวบิดกลัวเบี้ยวก็วัดจากริมกระดาษตรงนี้ออกไปเลยกี่เซนตรงนี้จากจุดนี้นะถ้าของก้อยได้9 เซนขอโทษค่ะของก้อยได้9 นิ้วของเพื่อนๆได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะค่ะแล้วก็ตีลงไปถึงขากางเกงปลายด้านล่างแล้วตีขึ้นไปถึงด้านบนของเอวกางเกงด้วยเส้นนี้เรียกว่าเส้นนำเวลาเราไปตัดกางเกงจะไม่ทำให้ขาเราบิดเราเบี้ยวนะคะคือเส้นกลางขานะคะเส้นนี้สำคัญต่อมาเราจะหาเอวในส่วนของด้านหน้านะคะในส่วนของเอวเราจะปรับลงครึ่งนิ้วนะคะของด้านหน้าเราจะหาเอวใหม่นะคะปรับลงครึ่งนิ้วค่ะปรับเข้า1 นิ้วขอโทษค่ะปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วนะคะอย่างละครึ่งนิ้วนะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้แล้วจากจุดที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วขีดหาเส้นสะโพกนะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะนี่ค่ะเราปรับเข้าครึ่งนิ้วปรับลงครึ่งนิ้วนะคะให้เกิดเส้นแบบนี้ต่อมาเอวเราหาร4เนาะหาร4ได้เอว26หาร4ได้ 6.5 วัดทะแยงขึ้นไปหาเส้นเอวแบบนี้จากจุดที่เราปรับลงมาครึ่งนิ้วนะนี่ค่ะ6 นิ้วครึ่งถึงจุดนี้ติ๊กเอาไว้บวกเกล็ดเพิ่มไป1 นิ้วนะคะ1 นิ้วค่ะติ๊กเอาไว้พอเสร็จเราโค้งเลยนะคะนี่ค่ะจากเส้นเอวโค้งไปเลยค่ะแบบนี้นะคะโค้งเอวเสร็จเรียบร้อยเราจะมาหาเกล็ดเราบวกไป1 นิ้วนะคะฉะนั้นจะออกข้างละครึ่งนิ้วเอวด้านหน้าขีดเอียงแบบนี้นะคะขีดเอียงทะแยงแบบนี้นะนี่ค่ะเอวข้างละเกล็ดหน้าครึ่งนิ้วนี่ค่ะปลายเกล็ดยาวอยู่ที่4 นิ้วนะคะแล้วเราก็ตีเส้นอันนี้คือชิ้นหน้านะคะอันนี้คือจุดของชิ้นหน้าพอเราเสร็จแล้วเราก็พับแล้วก็ขีดโค้งแต่งเส้นเอวใหม่นะให้เข้าราบกับเอวเรานะคะใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะเพื่อนๆขานี่ค่ะลักษณะนี้นะในส่วนของชิ้นหน้าเสร็จแล้วนะต่อมาเราจะทำชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงเนาะชิ้นหลังก็จะใช้สีแดงในส่วนของการยื่นเป้าหลังนะคะให้วัดจากตรงที่เรายื่นเป้าหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยวัดออกมาจากจุดนี้มา2 นิ้วนะคะ2 นิ้วครึ่งนะเพื่อนๆค่ะจากจุดนี้วัดออกมา2 นิ้วครึ่งค่ะของเพื่อนๆคนอ้วนนะคะไปดูที่ EP 233นะคะการยื่นเป้าหน้าและเป้าหลังนะในส่วนนี้คือคนปกติทั่วไปเนาะยื่นออกจากเป้ายื่นหน้า2 นิ้วครึ่งค่ะติ๊กเอาไว้ตีเส้นฉากลงไปแบบนี้วัดลงจากเส้นเป้าครึ่งนิ้วนะคะตรงจุดนี้เส้นกลางเป้าวัดเข้าครึ่งนิ้วนะคะทำเหมือนเดิมแล้วขีดเส้นแบบนี้นะคะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะให้เกิดเส้นลักษณะนี้ต่อมาในส่วนของเอวด้านหลังนะคะจากจุดด้านหน้าที่เราปรับเข้าครึ่งนิ้วแล้วจากจุดนี้นะวัดไป1 นิ้วครึ่งปรับเข้า1 นิ้วครึ่งค่ะปรับเข้า1 นิ้วครึ่งนะนี่ค่ะแล้วขีดหาเส้นเป้านะคะหาเส้นเป้าลึกนะคะในส่วนของชิ้นหลังอันนี้อย่าลืมนะคะอย่าขีดผิดเส้นนะชิ้นหลังขีดหาเส้นเป้าลึกชิ้นหน้าเอวในส่วนของชิ้นหน้าขีดหาเส้นสะโพกไม่งงเนาะวัดจากเส้นเอวที่เราปรับเข้าครึ่งนิ้วจากจุดนี้มาจุดนี้1 นิ้วครึ่งนะคะไปต่อนะต่อมาเราจะหาในส่วนของสะโพกนะคะอันนี้โค้งเป้าก่อนทำเหมือนชิ้นหน้านะคะเป้าหลังทำเหมือนชิ้นหน้าวัดจากจุดนี้มาประมาณ2 เซนหรือ3 กระเบียดนะคะแล้วจุดเอาไว้คร่าวๆนะคะประมาณ2 เซนหรือ3 กระเบียดนะคะแล้วเราก็โค้งเป้าหลังเลยนะคะพอโค้งเป้าหลังเสร็จนะคะเราก็เช็คเป้าเลยตัวนี้เป้าใต้ขอบนะคะเช็คเป้าเลยเป้าใต้ขอบตัวนี้26 นิ้วนะคะของก็26 นิ้วเราก็เริ่มวัดจากชิ้นหน้าเลยนะคะจากชิ้นหน้าวัดลงมาเลยค่ะหาถึงตรงเส้นเอวเนาะตรงเส้นเอวที่เราปรับลงนะ
ตั้งสายวัดนะคะตั้งสายวัดแบบนี้เลยถึงตรงนี้เราก็จับเอาไว้แล้วก็มาต่อจากจุดนี้นะคะต่อจากจุดนี้วนเลยนะคะตั้งสายวัดแล้ววนให้ได้26นิ้วนะคะของเพื่อนๆเท่าไหร่ในส่วนของเป้านะก็คือเท่านั้นตัวนี้เป็นของก้อยนะ26นิ้วถึงตรงไหนเป้าของเราของเพื่อนๆเท่าไหร่ถึงตรงไหนก็คือติ๊กเอาไว้เลยอันนี้คือเป้าเราเช็คเป้าของเราได้ตรงนี้ต่อมาในส่วนของสะโพกนะคะสะโพกให้วัดจากเส้นสีแดงนะคะรอบสะโพกหาร4ได้ 9.25 จากจุดนี้ของเพื่อนๆได้เท่าไหร่จุด2หาร4แล้วติ๊กเอาไว้ในส่วนของชิ้นหลังที่เราบอกว่าจะบวกรวมอยู่ที่1นิ้วจะบวกเฉพาะชิ้นหลังจุดเอาไว้ตรงนี้เราจะบวกเพิ่มไปอีกครึ่งนิ้วนะคะครึ่งนิ้วแพทเทิร์นเรามีขาข้างขาเราหน้าสะโพกด้านหลังเรา2ข้างถูกไหม1นิ้วหาร2ก็จะเหลือครึ่งนิ้วก็จากจุดนี้เพิ่มออกไปก็คือครึ่งนิ้วเราก็จะเป็นการบวกกับสะโพกของกางเกงอยู่ที่1นิ้วนะคะเป็นลักษณะนี้วัดจากเส้นสีแดงคือเส้นที่เราปรับเข้ามาชิ้นหลังนะคะถ้ากับสะโพกที่เราหาร4ได้นะคะจากจุดนี้บวกอีกครึ่งนิ้วรวมกัน2ชิ้นก็จะเป็น1นิ้วเอาง่ายๆคือบวกรวมอยู่ที่1นิ้วนะคะอันนี้ไปต่อนะพอเราขีดเส้นลักษณะนี้เสร็จแล้วตีเส้นฉากลงมานะคะในส่วนของเอวหลังนะคะเราก็เริ่มวัดทะแยงเหมือนชิ้นหน้าจะวัดทะแยงขึ้นตามที่เราปรับลงส่วนชิ้นหลังเขาอยู่ด้านบนถูกต้องไหมคะตรงเส้นเป้าเนี่ยตรงเป้าของเราที่เราได้ตรงจุดนี้เราก็จะวัดทะแยงหาเส้นเอวเส้นนำที่เราขีดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกคือจุดนี้หาร4เอวหาร4ได้เท่าไหร่วัดทะแยงติ๊กเอาไว้แล้วบวกเกล็ดไป1นิ้วนะคะจุดเอาไว้เราโค้งเลยนะคะโค้งเอวเลยนี่ค่ะเอวหาสะโพกเลยค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะคะต่อมาเราก็ขีดเอียงจากจุดนี้หาเส้นที่เราเอียงไว้นะคะนี่ค่ะอันนี้คือชิ้นหลังนะคะชิ้นหลังนะต่อมาจากจุดนี้หาเส้นเอวที่เราโค้งแล้วแบ่งครึ่งนะคะแบ่งครึ่งเราจะหาเกล็ดจากจุดนี้มาจุดนี้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งตัวนี้ของก้อย7นิ้วครึ่งแบ่งครึ่งก็ได้3นิ้วกับ3กระเบียดนะคะจุดเอาไว้แล้วตีเส้นขนานจากจุดนี้วัดมากี่นิ้วนะคะตัวนี้3นิ้ว3กระเบียดจากจุดนี้ก็3กระเบียด3นิ้วกับ3กระเบียดเช่นกันเกล็ดยาวอยู่ที่4นิ้วนะคะจากจุดนี้ลงมา4นิ้วแล้วก็แบ่งครึ่งเราบวกเกล็ดไปจากจุดนี้มาจุดนี้เราบวกไป1นิ้วเราก็จะแบ่งครึ่งข้างละครึ่งนิ้วนะคะข้างละครึ่งนิ้วขีดเส้นนี่ค่ะขีดเลยค่ะให้เกิดเส้นลักษณะนี้นะแล้วเราก็แต่งเกล็ดเหมือนชิ้นหน้านะคะนี่เลยใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะโค้งเอวให้รับกับเอวเรานะคะให้ขีดเส้นโค้งต่อมาในส่วนของปลายขานะคะขากางเกงจะเป็นกางเกงขาบานนิดหน่อยนะคะเราจะแยกจีบเสริมในส่วนของชิ้นหน้านะคะจากเส้นเป้าตรงนี้จากเส้นกลางเป้านะคะเราวัดออกมา1นิ้วครึ่งถูกต้องไหมปลายขาเราก็วัดออกมา1นิ้วครึ่งเช่นกันขากางเกงนะคะขากางเกงตัวนี้ตีลงไปจะเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะตีลงไปจะเป็นเส้นตรงในส่วนของขาด้านหน้าจะเก็บเข้าในส่วนของขาด้านในนะคะขาในกางเกงจะเก็บเข้า1นิ้วส่วนตัวก็จะเก็บเข้า1นิ้วนะคะเพราะว่ากางเกงเข้าขาบานถ้าเราไม่เก็บเข้าเวลาเราเดินเขาจะพันแข้งพันขาเราไม่เก็บเข้าก็ได้นะคะใช้เป็นเส้นตรงก็ได้แต่อย่าตีบานออกนะแต่ก็จะตีเข้านะคะ1นิ้วนะจะได้เดินสะดวกหน่อยนี่ค่ะในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันจากเส้นจากจุดนี้ริมกระดาษเราวัดเข้ามากี่นิ้วอันนี้ง่ายๆนะคะตรงนี้1นิ้วเราก็วัดจากเส้นริมกระดาษนะคะ1นิ้วแล้วปรับเข้าไปในส่วนของขาด้านหลังขาในนะคะ1นิ้วเช่นกันแล้วขีดเส้นนะคะขีดเส้นเราไม่ปรับเข้าก็ได้นะคะใช้เป็นเส้นตรงก็ได้แต่อย่าตีบานออกนะนี่ค่ะแต่ก็จะตีเข้าจะได้เดินสะดวกหน่อยอันนี้คือของชิ้นหลังในส่วนของขากางเกงด้านข้างนะคะนี่ค่ะจากเส้นตรงนี้วัดออกไปเราวัดจากเส้นกลางขานะ5นิ้วนะแต่ตีเป็นเส้นตรง5นิ้วในส่วนของชิ้นหน้านะคะจะตีบานออกอยู่ที่1นิ้วนะคะในส่วนของขากางเกงนี่ค่ะจากจุดนี้เส้นตรงนี้เส้นตรงถูกต้องไหมคะเส้นตรงนะ
แล้ววัดออกไป1 นิ้วเราจะตีบานออก1 นิ้วตีแบบนี้นะนี่ค่ะตีขาบานอันนี้จะเป็นขากางเกงนะคะจะบานนิดหน่อยนิดนึงเดี๋ยวเราค่อยแยกจีบนี่ค่ะประมาณนี้ในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเช่นกันนะคะจากจุดนี้นี่ค่ะจากเส้นกลางนี่นะคะกลางเส้นกลางขาเห็นไหมเส้นนี้วัดออกมาหาเส้นสะโพกกี่นิ้วนะคะ7 นิ้วของเพื่อนๆเท่าไหร่ก็เท่านั้นเราก็วัดจากปลายขาด้านล่าง7 นิ้วเช่นกันพอ7 นิ้วเสร็จเราก็บวกออกไปอีกคือ1 นิ้วในการตีบานของขากางเกงนะคะนี่ค่ะเราตีบานอยู่ที่1 นิ้วในส่วนของขากางเกงนะนี่ค่ะอันนี้เสร็จแล้วจะลอกชิ้นหน้าออกไปชิ้นหลังจะใช้สีแดงเลยจะลอกแผ่นของชิ้นหน้าออกไปเพื่อที่เราจะแยกจีบนะคะแล้วก็ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวจะแยกก่อนกิ้งทุกส่วนของชิ้นหน้าออกไปนะคะเพราะชิ้นหลังเราจะใช้แผ่นนี้เลยนะคะกิ้งชิ้นหน้าทุกส่วนออกไปนะคะเราจะต้องแยกจีบนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป้าอะไรก็แล้วแต่นะนี่ค่ะกิ้งตรงเส้นดินสอนะออกไปชิ้นหน้านะคะเพื่อนๆขากลางหน้าด้วยตรงกลางขาเราเนี่ยนี่ค่ะกิ้งออกไปด้วยเส้นเป้าเส้นสะโพกนะคะทุกส่วนเลยนะคะอย่าลืมว่าทุกส่วนนะคะพอเรากิ้งเสร็จนี่ค่ะเสียงดังนิดนึงนะคะขออนุญาตนิดนึงนี่ค่ะแล้วก็ลอกเลยนะคะในส่วนของเส้นกลางเส้นขามองเห็นกันอยู่เนาะตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะจะเป็นซิปหลังทีนี้เราจะแยกจีบก็คือเราจะตัดตรงเส้นนะคะตรงเส้นข้างจีบนี้เลยนะคะก็ขออนุญาตตัดออกนะคะอันนี้ชิ้นหน้านะคะเก็บไปก่อนนะคะมาชิ้นหลังตรงเส้นสีแดงนะคะชิ้นหน้าเรากลิ้งออกไปแล้วนะตัดออกไปเลยค่ะทุกส่วนเลยตัดออกไปเลยนะคะทีนี้ในส่วนของจีบกางเกงนะคะตรงนี้เราจะตีเป็นเส้นตรงลงไปอันนี้ชิ้นหลังเนาะจากเส้น5 นิ้วครึ่งจากจุดนี้นะคะเราวัดเลยจากเส้นนี้เราจะปรับนะคะให้ตีเป็นเส้นตรงนะคะจากจุดนี้เห็นไหมคะตีเป็นเส้นตรงอันนี้ในส่วนของจีบนะคะจีบด้านหลังนะนี่ค่ะนี่ค่ะตีเป็นเส้นตรงเส้นฉากนะคะเห็นเกล็ดตรงนี้ไหมเกล็ดเขาเอียงเนาะด้านหลังในส่วนของด้านหลังเกล็ดเขาจะเอียงทีนี้เราจะตีเป็นเส้นฉากเส้นตรงลงมาเพื่อที่จะตัดตรงนี้แยกจีบนะคะในส่วนของชิ้นหลังนะคะอันนี้ก็จะแยกของชิ้นหน้าก่อนนะเอาออกไปก่อนตรงส่วนของเป้านะคะตัดออกไปก่อนด้านขาตัดออกไปเลยอันนี้ไม่งงนะในการแต่งเส้นไหมของชิ้นหลังตีเป็นเส้นตรงนะคะตรงจีบนี้เขาเอียงถูกต้องไหมนี่ค่ะตั
ตัดเลยนะคะตัดแยกเราจะแยกจีบตรงนี้ก็ขออนุญาตนะคะอันนี้จะใช้จีบใหญ่หน่อยเดี๋ยวก็จะใช้กระดาษสีขาวเนาะตีเส้นตรงไว้ก่อนนี่ค่ะตรงจุดนี้นะคะการแยกจีบนะคะเราจะได้ไม่เบี้ยวนี่ค่ะตัดตรงเส้นกลางเกล็ดนะคะเพื่อนๆขาเห็นไหมตรงจุดนี้ตัดเส้นกลางเกล็ดนะนี่ค่ะมองเห็นไหมนี่ค่ะมองเห็นเนาะตัดเส้นกลางเกล็ดแบบนี้นะแบบนี้เลยเราก็จะแยกกระดาษมองเห็นอยู่เนาะเมื่อกี้ทันอยู่เนาะนี่ค่ะเราก็ติดเลยจะติดแยกจีบนะคะนี่ค่ะติดสก๊อตเทปเป็นช่วงนะคะเราจะได้ทรงกางเกงที่สวยหน่อยเนาะพอเราติดเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงเส้นสะโพกตรงนี้เราขีดตรงออกไปก่อนนะคะเพื่อที่เราจะติดอีกฝั่งหนึ่งจะได้ติดง่ายไม่เบี้ยวนะในส่วนของจีบกางเกงตัวนี้นะคะจะยื่นจีบอยู่ที่6 นิ้วนะคะ6 นิ้วจีบก็จะใหญ่อยู่ประมาณ3 นิ้วนะคะเวลาเราทบเข้ามาจากจุดนี้นะคะนี่ค่ะจากเส้นสะโพกวัดออกไป6 นิ้วค่ะนี่ค่ะ6 นิ้วเราตีเส้นตรงลงไปนะคะ6 นิ้วตลอดเลยนะคะถึงชายนะคะในจุดนี้เช่นกันนะคะ6 นิ้วเช่นกันนะคะ6 นิ้วแล้วเรานำเส้นสะโพกนะคะตรงจุดนี้วางตรงเส้นที่เราขีดนำเอาไว้นะคะจะได้ไม่เบี้ยวนะนี่ค่ะแบบนี้เลยติดลงไปตรงถึงชายนะคะ6 นิ้วตลอดนะด้านล่างและด้านบน6 นิ้วเท่ากันนะนี่ค่ะตัวนี้ก็จะติดให้ดูคร่าวๆนะคะเราก็ตัดออกไปแต่งไปเลยนี่ค่ะก็ในส่วนของขากางเกงมันเป็นกางเกงขาบานนะข้างขานะคะเพื่อนขาปรับขึ้นมา1 เซนนะในส่วนของข้างนะปรับขึ้นมา1 เซนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นกางเกงขาบานถ้าเราไม่แต่งชายเขาจะชี้นะนี่ค่ะแล้วก็แต่งซะปรับข้างนะคะในส่วนของข้างขานะปรับขึ้นมา1 เซนค่ะแล้วขีดเหมือนกับเราปรับชายเสื้อนะคะเพื่อนๆขานะไม่งงเนาะนี่ค่ะในส่วนของกางเกงขาบานเวลาเราจะเย็บล็อกนะคะในส่วนพอเราแยกจีบแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะเย็บล็อกอยู่ที่เส้นปลายเกล็ดนะนี่ค่ะคือเส้นนี้ปลายเกล็ดเราจะอยู่ตรงจุดนี้นี่ค่ะนี่ค่ะนะเราจะเย็บล็อกถึงตรงนี้นี่ค่ะก็เราก็จะพับเลยเกล็ดตัวนี้ตรงจีบของเขาจะปัดไปตรงด้านข้างสะโพกนะคะนี่ค่ะเราก็เย็บล็อกเลยเย็บล็อกแล้วเราก็เนาถึงชายนะคะในส่วนของจีบกางเกงนะเนาเอาไว้เราเย็บล็อกถึงจีบนั่งปลายจีบเนาะพอเย็บล็อกเสร็จเราก็ใช้เนาแล้วเราก็ไปรีดแล้วค่อยคลายออกเวลาเราเย็บกางเกงเสร็จเป็นตัวนะคะเย็บเสร็จตัวนี้จะจีบอยู่ที่6 นิ้วนะคะจีบอยู่ที่6 นิ้วนะนี่ค่ะเราก็พับจีบแล้วก็ตัดแต่งเอวเสียนะคะในส่วนของชิ้นหน้านะคะนี่ค่ะแยกออกไปต่อมาเราจะมาแยกชิ้นหลังนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเกล็ดชิ้นหลังที่เขาเบี้ยวที่เขาเอียงนะไม่ใช่เขาเบี้ยวหรอกเขาเอียงนี่ค่ะเหมือนกับสังเกตไหมตรงเกล็ดตรงนี้เราจะสร้างตามเส้นที่เราขีดเข้ามาเป็นเส้นขนานจากจุดนี้3 นิ้วกับ3 กระเบียดจากจุดนี้ก็3 นิ้ว3 กระเบียดแล้วทีนี้เพราะว่าเราเก็บตรงเอวเราเข้ามาแล้วทรงเกล็ดเขาจะแลดูเป็นแบบนี้ถูกต้องไหมคะแล้วทีนี้เรามาปรับเป็นเส้นตรงในส่วนของชิ้นหลังนี่ค่ะปรับเป็นเส้นตรงนะคะเราจะปรับเป็นเส้นตรงเราก็จะตัดแยกจีบถูกต้องไหมคะเราจะตัดแยกจีบคือตัดแยกเส้นนี้นะคะนี่ค่ะจีบจริงเขาอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะตัดเส้นนี้เลยนะคะเดี๋ยวค่อยแต่งนะตรงนี้มันแต่งได้นะคะเราก็ติดเลยนะคะติดเลยตามเส้นเราก็ขีดเส้นนำเอาไว้นะคะขีดเส้นนำตรงเส้นสะโพกตรงนี้เอาไว้นำออกไปนะคะชิ้นหลังก็จะแยกอยู่ที่6 นิ้วเช่นกันนะคะในส่วนของจีบนะแยกจีบ6 นิ้วค่ะ
นี่ค่ะจากจุดนี้วัดออกไปเลยค่ะ6 นิ้วถึงตรงไหนชายกางเกงก็6 นิ้วเช่นกันนะคะ6 นิ้วด้านบนจากจุดนี้ก็6 นิ้วเช่นกันนะคะ6 นิ้วเช่นกันแล้ววางเลยนะคะวางจากเส้นสะโพกที่เราขีดเส้นนำเอาไว้ตรงนี้ให้ตรงนะเวลาเราไปพับจีบจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะจากจุดนี้นี่ค่ะให้ตรงนะนี่เลยชิ้นหลังยังเป็นจีบเกล็ดตรงนี้ก็คือเส้นสีแดงถูกต้องไหมนี่ค่ะเราจะเย็บล็อกจีบนะคะถึงปลายเกล็ดนะคะแล้วเราก็โค้งเอวเลยจีบเขาจะปัดไปเส้นด้านข้างของสะโพกนะคะในส่วนของจีบกางเกงนี่ค่ะแล้วก็พับเลยนะคะนี่ค่ะเป็นเส้นนี้นะคะเส้นล็อกจีบไม่ลืมนะนี่ค่ะล็อกจีบนะในส่วนของข้างขานะคะปลายขากางเกงด้านข้างปรับขึ้น1 เซนนะคะให้เหมือนชิ้นหน้าเลยแล้วเราก็แต่งเส้นขีดแต่งเส้นชายกางเกงใหม่นะนี่ค่ะถ้าเราไม่แต่งเขาจะชี้ขออนุญาตหมุนนะคะนี่ค่ะเลยเวลาเราไปวางผ้านะคะนี่คือเส้นนำครั้งแรกที่ของชิ้นหน้าที่เราสร้างร่างขึ้นมาเราจะใช้ชิ้นกลางตรงนี้สำคัญเราวางผ้าทบมาริมผ้าเราวัดจากริมผ้าถึงตรงนี้กี่นิ้วด้านบนกี่นิ้วด้านล่างก็ต้องเท่ากันนะคะขากางเกงเราจะได้ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะการวางผ้าตัดกางเกงนะคะตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะวัดจากเส้นเอวลงมาประมาณ8 นิ้วนะคะก็คือตรงบริเวณของเส้นสะโพกที่เราจะติดซิปนะไปขีดขอบข้างนอกนะคะด้านนอกเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างกางเกงกระโปรงจีบปัดหน้าขาหน้าหลังรวม4 จีบนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูทุกวันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ